สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ แต่ว่าวิวมันสวยมากเลยทุกคนด้านหลัง สวยมาก เดี๋ยวค่อยไปหาชื่ออีกทีว่าอยู่ที่ไหนนะครับผม แต่ว่าวิวด้านหลังสวยมากเลยทุกคน ให้ดู ระหว่างทางนะครับผม ทุกคนดูมันสวยมากเลยนู่นเลยทุกคน we drive the car from over there up to the big camp in here. Mm. ทุกคนมันสวยมาก Huh? Oh. I said we can dry it in here. Only open for the restaurant.
Ja. Mini. ระหว่างทางเดินน้ำบรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคนฝนตก I think when it's gonna be coming soon.คนตอนนี้เราอยู่ความสูงโดยประมาณ 1,500 over sea นะครับมันสวยมากทุกคน It's so beautiful Now we are the 1,500 over seaเหนื่อยมากทุกคนเพราะว่ามันอยู่สูงเหนือน้ำทะเลประมาณ 2,000 กิโลเมตรครับผมตอนนี้เราเดินมาได้2 กิโลแล้วมันต้องเดินขึ้นเขาครับทุกคนมันก็เลยเหนื่อยมากเลยทุกคนตอนนี้ระดับความสูงอยู่ประมาณ 2,000 กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลครับให้ดูวิวสูงจนต้นไม้แทบจะไม่ขึ้นแล้วครับผมทุกคนทุกคนหลังจากเราเดินมาได้ประมาณ2 กิโลนิดๆมันเหมือนจะน้อยแต่ว่ามันเดินขึ้นเขาชันนะผมเพราะว่ามันอยู่สูงเหนือน้ำทะเลเกือบ 2,000 กิโลเมตรทุกคนแต่ว่าคุ้มบรรยากาศสวยมากแล้วตอนนี้ฉันเหนื่อยมาก I'm so tired ไปทุกคนเดินทางกันต่อค่ะยังไม่ถึง How far we are right ฮะประมาณ2 กิโลครับผม about 2 กิโล
That way sure ทุกคนดูวิว Oh my god it's beautiful yeah ทุกคนมันสวยงามมากหลังจากหายเหนื่อยเลยIt's so amazing. Switzerland so amazing. It's so wonderful. สวัสดีทุกคนหายเหนื่อยแล้วผมหลังจากที่เราเดินกันขึ้นมาทั้งสูงทั้งไกล3 กิโลผมแต่มาเดินขึ้นเขาทุกคนขึ้นมาทุกคนดูหายเหนื่อยเลยทุกคนดูวิว Oh my god so beautiful Now we are over sea about 2,000 kilometers. Yeah. See over there.มันสวยมากเลยทุกคนตรงนู้นตรงนั้นก็จะเป็นทะเลสาบแต่ว่าเราคงไม่เดินลงไปนะแค่นี้ก็สวยแล้วให้ก่อนWe'll walk around a little bit and then walk back. ฮะนะครับทุกคนอุณหภูมิ17 องศาจ้ะแล้วดูกูแต่งตัวค่ะขาสั้นค่ะ
อ่ะOkay, now we have to walk back. ตอนนี้พวกเราก็เดินมาถึงจุดชมวิวเรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าใส่ชุดมาผิดค่ะตอนแรกอากาศมันร้อนแต่ว่าเดินไปเดินมาเริ่มหนาวแล้วครับ ตอนนี้อุณหภูมิแค่14 องศาเองครับผมสวย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนู้นนะครับผม This is so beautiful. This is my favorite location here. When I come visit Switzerland, I will visit here every time. This is my fourth time already in here. That is so beautiful.
Oh my god, like a heaven. Wow, so nice. Here. I come every year in here. You see, guys, wow, it's my heaven here. I would like to be living here and don't want to go back to Thailand anymore. Okay, then we go to next station, next our spot. Let's see where we're going. Let's go. Huh? She said meet me, my colleague. She said next year she wanna come to Swiss also for 1 week. 1 week have to go only the special, like in Turgen, that area. Have to go to that area so can see many beautiful things, waterfall also. That area. We're going next time. Maybe going next week. There's a big waterfall. There. No. In next 2 years, 17. In next 2 years, maybe I come with a friend, maybe my boss, and I will ask my friend who take care my home also. If they come, so we can go only 1 week to a popular location, you know, like a summit or that area. Good one. Oh, what's that more? Good. นี่แหละค่ะมันสวยงามมาก It's so beautiful ทุกคนหลังจากเราเดินมาประมาณ3 hours อันนี้เป็นทางลงไปที่
เลคบิ๊กเลคนะครับผมอันนี้จะเป็นทางลงไม่เฉยเดี๋ยวลงไปถึงแล้วผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีแต่ว่าระหว่างทางคือสวยมากทุกคนสอง